ร่วงจนหัวจะล้านร่วงตั้งแต่เด็กๆร่วงตั้งแต่อายุยังน้อยมีปัญหารังแคคันเชื้อราบนหนังศีรษะปัญหาหมดไปด้วยพืชชนิดนี้เลยฟ้าทลายโจรค่ะวันนี้กับ2สูตรฟ้าทลายโจรช่วยทำให้ผมที่ร่วงกลับมาดกดำและงอกจนกระทั่งผมหนาแน่นเลยทุกคนใช้ฟ้าทลายโจรที่มีดอกแล้วแบบที่เห็นในคลิปเลย1กำมือใหญ่ๆสำหรับสูตรแรก1กำมือนั้นนำไปต้มกับน้ํา2ลิตรต้มเคี่ยวให้เหลือลิตรนึงและนำน้ำนั้นน่ะไปชโลมผมทำแบบเนี้ยทุกวันทำได้ต่อเนื่องทำได้บ่อยสูตรเนี้ยจะช่วยทำให้ผมที่มีปัญหาร่วงปัญหารังแคคันเชื้อราบนหนังศีรษะหมดไปแล้วทำให้ผมงอกใหม่หยุดร่วงชะงักเลยทุกคนไปบ่อยจะกระตุ้นการงอกของเส้นผมและหยุดการหลุดร่วงได้ชัดเจนหลายคนที่มีปัญหาผมสูตรแรกนำไปทำและสูตรที่2ง่ายไปอีกทุกคนเก็บต้นสดๆมาเลยค่ะ1กำมือใหญ่ๆใช้ต้นที่มีดอกแบบนี้แล้วนะเพื่อสรรพคุณที่ดีทางยานำไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาโขลกให้ละเอียดเลยทุกคนแล้วนำไปพอกหนังศีรษะก่อนสระผมเป็นประจำทำได้ทุกวันเลยยิ่งทำผมจะยิ่งงอกเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับคนมีปัญหาผมร่วงและทางเลือกสำหรับหลายคนที่มองหาสมุนไพรอยู่นำไปทำกับฟ้าทลายโจรร่วงจนหัวจะล้านร่วงตั้งแต่เด็กๆร่วงตั้งแต่อายุยังน้อยมีปัญหารังแคคันเชื้อราบนหนังศีรษะปัญหาหมดไปด้วยพืชชนิดนี้เลยฟ้าทลายโจรค่ะวันนี้กับ2สูตรฟ้าทลายโจรช่วยทำให้ผมที่ร่วงกลับมาดกดำและงอกจนกระทั่งผมหนาแน่นเลยทุกคนใช้ฟ้าทลายโจรที่มีดอกแล้วแบบที่เห็นในคลิปเลย1กำมือใหญ่ๆสำหรับสูตรแรก1กำมือนั้นนำไปต้มกับน้ํา2ลิตรต้มเคี่ยวให้เหลือลิตรนึงและนำน้ำนั้นน่ะไปชโลมผมทำแบบเนี้ยทุกวันทำได้ต่อเนื่องทำได้บ่อยสูตรเนี้ยจะช่วยทำให้ผมที่มีปัญหาร่วงปัญหารังแคคันเชื้อราบนหนังศีรษะหมดไปแล้วทำให้ผมงอกใหม่หยุดร่วงชะงักเลยทุกคนไปบ่อยจะกระตุ้นการงอกของเส้นผมและหยุดการหลุดร่วงได้ชัดเจนหลายคนที่มีปัญหาผมสูตรแรกนำไปทำและสูตรที่2ง่ายไปอีกทุกคนเก็บต้นสดๆมาเลยค่ะ1กำมือใหญ่ๆใช้ต้นที่มีดอกแบบนี้แล้วนะเพื่อสรรพคุณที่ดีทางยานำไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาโขลกให้ละเอียดเลยทุกคนแล้วนำไปพอกหนังศีรษะก่อนสระผมเป็นประจำทำได้ทุกวันเลยยิ่งทำผมจะยิ่งงอกเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับคนมีปัญหาผมร่วงและทางเลือกสำหรับหลายคนที่มองหาสมุนไพรอยู่นำไปทำกับฟ้าทลายโจร